อ่ะโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับวันนี้ผมช่อง Sing Story นะครับวันนี้นะครับมี eLoop นะครับหรือ Orsen เข้ามาใหม่1รุ่นนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Orsen นะครับ E59 นะครับตัวนี้เป็น power bank นะครับขนาด 20,000 มิลลิแอมนะครับแล้วก็มาพร้อมสายในตัวนะครับผมก็คือจะเป็นสายในตัวนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมีสีเกรย์นะครับแล้วก็ข้างๆนะครับเป็นสายType C กับ iPhone นะครับเป็นสายแปะแม่เหล็กนะครับอยู่ข้างๆนะครับเรามาดูการดีไซน์นะครับผมดูจากหน้ากล่องนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด 20,000 นะครับแล้วก็จะมีบอกว่าเป็นสาย Type C to Lighting นะครับถ้าเป็น Type C PD ก็จะเขียนว่า Type C to Type C นะครับผมด้านข้างก็จะมีรูปนะครับสายแปะอีกข้างๆนะครับเป็นรูปแม่เหล็กนะครับผมเรามาดูสเปคกันคร่าวๆว่าเจ้าตัว E59 มากับสเปคอะไรบ้างนะครับผมแน่นอนว่าทาง Orsen นะครับแบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์แน่นอนแท้นะครับแน่นอนนะครับผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่30วัตต์นะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว power bank กันเลยว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเปิดออกมาสไตล์ eLoop นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าซองนะครับกันรอยนะครับผมนี่คือรูปร่างหน้าตานะครับของเจ้าตัว E59 คุ้นไหมหน้าตาเหมือนอะไรนะครับหน้าตามจะเหมือนเจ้าตัวนี่ E55 EW55 นะครับเดี๋ยวผมแกะ EW55 ให้ดูก่อนคือตัวบอดี้นะเหมือนกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้แกะดูแล้วนะครับผมขออนุญาตแกะเจ้าตัว EW55 ให้เพื่อนเปรียบเทียบดูนะครับผมอันนี้คือ EW55 อันนี้คือ E59 นะครับบอดี้เดียวกันแต่ว่าต่างกันที่มีสายกับไม่มีสายแต่ตัวนี้มีไวเลสนะครับแล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยมันจะเรียงต่างกันเห็นป่ะนะครับอันนี้มันจะเป็นแมกเนติกอันนี้จะเป็นvisible นะครับ30วัตต์นะครับผมส่วนพอร์ตด้านบนนะครับเรามาดูพอร์ตด้านบนกันสักครู่นะครับพอร์ตด้านบนเจ้าตัว EW55 จะให้มา USB 2 ช่องแล้วเป็น Type C 1 ช่องนะครับส่วนเจ้าตัว59นะครับขอลอกญาตลอกนะครับปึ๊บ59นะครับ59จะให้ช่อง USB นะครับที่เป็น 3.0 มาให้1ช่องแล้วก็ PD นะครับที่เป็นชาร์จเร็วด้วยนะ2ช่องได้ทั้ง in ทั้ง out นะครับตัวนี้ขออนุญาตปิดเหมือนเดิมนะครับผมการเช็คสถานะไฟก็กดด้านข้างนะครับแล้วก็นำมาดูสายนะครับสายเป็นนี่นะครับสายก็ยาวประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ10กว่าเซนนะครับผมเป็นสายเวลาเราเสียบชาร์จนะครับผมเวลาเราเก็บก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเป็นแม่เหล็กนะครับด้วยความสงสัยนะครับเราสามารถใส่กลับด้านกันได้ไหมเรามาดูกันลองนะใส่กลับด้านไม่ได้นะครับใส่กลับด้านไม่ได้ดูทรงแล้วเหมือนเอาแม่เหล็กขั้วเดียวกันมาวางไว้ครับมันจะเด้งออกเนี่ยครับเห็นป่ะมันจะเด้งออกแล้วมันจะพลิกกลับนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูด้านหลังกันว่ามีอะไรที่สำคัญบ้างเวลาเลือกซื้อ power bank นี่อันนี้สำคัญทุกคลิปผมเน้นย้ำนะครับ6ตัวหน้าของ power bank นะครับสำคัญที่สุดก็คือปีที่ผลิตนะครับคือปี 2023 08คือรายเดือนสิงหาคือเดือนนี้แสดงpower bankตัวนี้นะครับเป็นเดือนสิงหาปีนี้แน่นอนนะครับสดใหม่อย่างแน่นอนนะครับผมมันมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันรูปร่างหน้าตานะครับนี่เป็นไงตัวนี้นะครับคือเจ้าตัว E43 ขนาด 25,000 มิลลิแอมนะครับอันนี้ E59 นะครับเล็กขึ้นมาหน่อยนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นน้องของ E43 เลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูว่าภายในกล่องนะครับของ E59 ว่าให้อะไรมาบ้างนะครับแน่นอนหลักๆก็คือมี2อย่างก็คือซองที่เป็นซองที่เป็นเนี่ยครับซองที่เป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีสายมาให้อีก1เส้นนะครับผมสายก็จะเป็นPD to PD นะครับปกตินะครับผมก็คือเท่ากับว่าคุณจะได้สายไปถึง2เส้นนะครับผมเส้นหนึ่งเป็นPD to PD นะครับแล้วก็
อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นข้างๆกันนะครับเป็น PD Lighting นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับมี PD Lighting กับ PD to PD นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับOrsen E59 นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ